มีพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งที่ตรัสบอกทำเป็นเครื่องเบาใจทำเป็นเครื่องเบาใจนะพระศาสดาตรัสบอกผู้ที่ใกล้จะเสียชีวิตแล้วก็ชักจูงเข้าให้วางความห่วงใยในบุตรภรรยาญาติสาโลหิตคนรักแล้วก็รักความพอใจในกรรมคุณที่เป็นของมนุษย์แล้วก็ให้พอใจในกรรมคุณอันเป็นทิพย์แล้วก็ให้วางความพอใจในกรรมคุณอันเป็นทิพย์แล้วก็ขยับขึ้นไปให้พอใจในพรหมโลกแล้วก็ให้วางความพอใจในความเป็นพรหมโลกนะน้อมไปเพื่อการดับไม่เหลือแห่งสักกายะก็คือเข้าถึงนิพพานอันนี้ก็เป็นพระสูตรที่เราสามารถนำไปบอกให้กับผู้ที่เจ็บป่วยใกล้จะเสียชีวิตได้และพระเจ้าบอกอันเนี้ยเป็นเหตุให้เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลหรือได้มรรคผลเลยแล้วความต่างกันของผู้ที่ได้มรรคผลแล้วแม้100 ปีกับคนที่เพิ่งได้ตอนนี้ไม่มีความต่างกันนะการที่เขามีจิตหลุดพ้นตรงนี้นะก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอันนี้สรุปให้ฟังคร่าวๆเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแต่ละอันนะก็เป็นคำที่ไพเราะดีเหมือนกันนะที่เกิดประโยชน์พระองค์ไล่เลียงตั้งแต่ความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็ ให้ละความห่วงใยในมารดาบิดาละความห่วงใยในบุตรภรรยาละความห่วงใยในกรรมคุณ5ของมนุษย์แล้วก็ละความพอใจในพวกเทพชั้นต่างๆจนกระทั่งถึงพรหมโลกนะแล้วก็จบตรงที่พรหมโลกก็คือให้เขาน้อมไปเพื่อการดับไม่เหลือแห่งสักกายะละสักกายะสักกายันตะก็คือความมีตัวตนนะความถือว่าตัวตนในขันธ์ทั้ง5ซึ่งถ้าดูภาพแล้วเนี่ยแสดงว่าพอจิตถึงพรหมโลกแล้วเนี่ยหมดกรรมคุณแล้วเนี่ยสามารถที่จะพร้อมจะหลุดพ้นละง่ายต่อการหลุดพ้นพอถึงพรหมโลกปุ๊บเนี่ยพระเจ้าจึงตัดเลยไม่ต้องเลยไปถึงเทวโลกชั้นสูงขึ้นไปอีกอย่างนี้ไม่ต้องไปถึงอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาไม่ต้องนะพอถึงพรหมโลกก็พลิกมาเข้านิพพานเลยนะมหาราชะอุบาสกผู้มีปัญญาพึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจ4ประการว่าสังเกตนะอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาแสดงว่าต้องมีปัญญาก่อนทั้งคนปลอบและคนถูกปลอบนะผู้ที่ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก 1. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้
อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้นี่พระองค์ให้เลื่อมใสอย่างลงมั่นในองค์พระพุทธเจ้า 2. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ 3. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วอันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษ4คู่นับเรียงตัวได้8บุรุษนั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงฆ์ควรรับทักขินาเป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีเป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้นี่เป็นเครื่องวัดความเป็นสงฆ์สาวกของพระศาสดานี่เป็นนัยยะหนึ่งคืออริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปและความเป็นสงฆ์ของพระองค์ก็คือเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงแล้วนะตรงอย่างไรดีอย่างไรพระองค์มีรายละเอียดบอกไว้หมดตรงตามมรรคมีองค์8นะเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วธรรมใดไม่ได้เป็นเครื่องออกจากทุกข์อันนั้นไม่ใช่ธรรมที่สงฆ์สาวกจะต้องไปเรียนรู้ไปใกล้ควรนั้นสงฆ์สาวกคือรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์นะปฏิบัติสมควรแล้วนะอันนี้แหละที่พระองค์เรียกว่าเป็นสงฆ์ที่ควรสักการะเป็นสงฆ์ที่ควรรับทักขินานะรับการให้นะเป็นทักขิเนยบุคคลบุคคลผู้สมควรได้รับการให้เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีอัญชลีก็คือการไหว้นะอภิวาทก็คือการกราบเป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกนะนี่นัยยะอื่นที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของการวัดความเป็นสงฆ์ต่ำที่สุดก็คือการมีศีลบริบูรณ์ตั้งแต่สัมปันนศีลาสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตาแล้วก็อาจาระโคจรสัมปันนานั่นก็ยังนับความเป็นสงฆ์ดังนั้นถ้าเราดูในทุกๆนัยยะรวมแล้วก็คือการที่ภิกขุนั้นเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ครบทั้ง3กลุ่มนะอันนี้ก็คือขั้นต่ำสุดถ้ายังไม่เป็นอริยะนะก็ยังจัดเป็นสงฆ์ในธรรมวินัยดังนั้นถ้าศีลทั้ง3กลุ่มไม่บริบูรณ์เนี่ยก็เริ่มที่จะมีความเป็นสงฆ์ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะพระองค์ตรัสต่อว่า 4. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้าเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย
เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหาเป็นศีลที่ท่านผู้รู้สรรเสริญเป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำและเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิเป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำคือตัวศีลพัตตปรามาสนั่นเองศีลพรตข้อประพฤติกายกับวาจานะเรามีข้อประพฤติกายวาจาอันเป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่นหรือไม่ที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อสมาธิเพื่อนิพพานเช่นการก้มกราบกองไฟก้มกราบแผ่นดินเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นประพฤติวัดด้วยการยืนอย่างเดียวไม่นั่งไม่นอนนี่ก็เป็นศีลคือข้อประพฤติวัดข้อประพฤติกายกับวาจานั่นเองที่พระองค์เรียกว่าศีลพัตตปรามาสความรูปคำในศีลพรตคิดว่าศีลพรตข้อประพฤติวัดนั้นเป็นไปพร้อมเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อนิพพานนะดังนั้นอริยบุคคลจะมีศีลนะที่ถูกต้องมีข้อประพฤติกายวาจาที่ถูกต้องนะตรงตามมรรคมีองค์8ดังนั้นอุบาสกนั้นก็ปลอบโยนอุบาสกผู้ป่วยไข้ว่าให้เบาใจเถิดว่าท่านเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าแล้วนะมหาราชะอุบาสกผู้มีปัญญาครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจ4ประการนี้แล้วพึงถามอย่างนี้ว่าท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในมารดาบิดาก็จักตายไปถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในมารดาบิดาก็จักตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในมารดาและบิดาของท่านเสียถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราแล้วนะจะห่วงหรือไม่ห่วงก็ตามท่านก็ยังต้องตายอยู่ดีดังนั้นไม่ต้องไปมีความห่วงใยอะไรนะก็เป็นการเหมือนเตือนสติพระองค์ตรัสต่อว่าอุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าก็ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จักตายไปถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จักตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในบุตรและภริยาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในบุตรและภริยาของเราแล้วอุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าท่านยังมีความห่วงใยในกามคุณ5อันเป็นของมนุษย์อยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในกามคุณ5อันเป็นของมนุษย์อยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่ากามอันเป็นทิพย์ยังดีกว่าปราณีตกว่ากามอันเป็นของมนุษย์ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากกาม
อันเป็นของมนุษย์แล้วจิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์ยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นดาวดึงส์เถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วและจิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นยามายังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์พวกเทพชั้นดุสิตยังดีกว่ายังปราณีตกว่าพวกเทพชั้นยามาก็บอกถึงโทษของแต่ละชั้นและบอกถึงความปราณีตความดีกว่าของแต่ละชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วให้เขาน้อมจิตตามพวกเทพชั้นนิมมานรดียังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นดุสิตพวกเทพชั้นปารณิมมิตวสวัตตียังดีกว่าพวกเทพชั้นนิมมานรดีพรหมโลกยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นปารณิมมิตวสวัตตีขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นปารณิมมิตวสวัตตีแล้วน้อมจิตไปในพรหมโลกเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นปารณิมมิตวสวัตตีแล้วและจิตของเราน้อมไปในพรหมโลกแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุแม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนยังนับเนื่องในสักกายะขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพรหมโลกแล้วนำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพรหมโลกแล้วและเรานำจิตเข้าไปในความดับสักกายะแล้วมหาราชะ เราไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสกผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้กับภิกขุผู้มีจิตพ้นแล้วตั้ง100 ปีคือพ้นด้วยวิมุตติเหมือนกันดังนี้นี่ก็เป็นพระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้นะในอีกแง่มุมหนึ่งนะที่ทำให้เรานะได้ทราบว่าเราจะแนะนำผู้ที่เจ็บป่วยใกล้จะเสียชีวิตอย่างไรนะ